สำรวจโลกเสาร์ที่ 9 มกราคมพบกับชีวิตใต้ท้องทะเล แนวปะการังทำให้เราเห็นภาพน้ำใสราวกับสวงสวรรค์ยิ่งดำลงไปใต้น้ำจะเห็นทุกระดับของสีฟ้าและเขียว สีสันลานตาสว่างสุขใสประชันกันแต่นั่นไม่ใช่ภาพลวงตาถึงกระนั้นแม้แนวปะการังจะใหญ่โตอลังการแต่ก็ยังมีที่เราไม่รู้จักอีกมากมายสำรวจโลกจาก Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ New TV